ตีหนึ่งไอเข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอเข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอยังมาเลือกใจไอปอบ่หันคนเมืองตีหนึ่งไอเข้ามาในเวียงตีหนึ่งไอเข้ามาคูเมืองโอ้โอ้ไอยังมาเลือกใจแต่เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูในสตรีมที่เขาชอบกันมีคนกดของขวัญเอาไปให้เธอตั้งมากมายแต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้มันคงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักทีรอไรรีบโดนเนสิฉันอยู่ตรงนี้ไงฉันตั้งใจมาพบเธอทั้งที่ฉันขี้อาย